เขาหายใจออกคนไข้ครับอย่างข้อเด้อคนไข้ครับคนไข้โอเคครับว่างหูนี่หายใจเข้าหายใจออกเอียงก็ต้องกดโต๊ะครับเอียงไม่ต้องเก่งนะไม่ต้องเก่งมาที่ยืดแป๊บเดียวคนไข้คนไข้โอเคครับโอเคดีก็โดนกดเลย โอ้หัวไหล่นี่ตัวนี้แป๊บเลยก็ตรงนั้นตรงนี้มันเป็นกล้ามเนื้อที่ผม